สวัสดีครับพบกับนายช่างบ้านสวนวันนี้เราจะตัวรถขุดของเราเนี่ยไปทำการเคลียร์ในนาบัวเราแต่ก่อนที่เราจะใช้รถขุดของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจุดต่างๆที่มีจุดจารบีนะเดี๋ยวเราจะอัดไปจนถึงโคนบูมสวิง